คุณผู้ชมครับวันนี้ TNT Around the World พาคุณผู้ชมมาพบกับโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ที่ว่ากันว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่หรูหราที่สุดในโลกนะครับคล้ายๆกับว่านี่คือโรลส์รอยซ์ของวงการโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์งานนี้ชื่อว่า Triton Super High Roller Series นะครับจริงๆชื่อก็บอกอยู่แล้วไม่ใช่ High Roller ธรรมดาแต่เป็น Super High Roller กันเลยนะครับปกติงานนี้มักจะจัดกันอยู่ในยุโรปนะครับแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่กลับมาจัดกันในทวีปเอเชียอีกครั้งหนึ่งและคราวนี้มาจัดกันที่เมืองฮอยอันประเทศเวียดนามครับวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการแข่งขันว่าที่ว่าหรูหรานั้นหรูหรากันอย่างไรมีใครเข้ามาแข่งขันบ้างซึ่งผมบอกกันเลยนะฮะว่าบรรยากาศตอนนี้คล้ายๆกับคุณผู้ชมเดินเข้าไปในงานประกาศผลรางวัลออสการ์แล้วก็มีดาราฮอลลีวูดรายล้อมรอบตัวคุณเต็มไปหมดเลยหรือใครที่ชอบชมคลิปการแข่งขันโป๊กเกอร์ทางช่องเทน่าตักเนี่ยนะฮะตัวจริงเขานั่งอยู่ในนี้หมดแล้วส่วนเลือกคำว่า High Roller นะครับบางคนอาจจะสงสัยมัน High Roller สักแค่ไหนผมยกตัวอย่างให้ฟังกันแล้วกันนะครับค่าสมัครหรือว่าค่า Buy In อีเวนท์ที่ถูกที่สุดในงานนี้เนี่ยนะครับเปิดดูจากคู่มือนี้แล้วนะครับ 15,000 ไม่ใช่บาทนะฮะเหรียญสหรัฐที่เป็นเงินไทยประมาณ500,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับผมแข่งขันมาแล้ว3ทัวร์นาเมนต์นะฮะอินเดอะมันนี่มาทั้ง3ทัวร์นาเมนต์เอาเงินรางวัล3ทัวร์นาเมนต์นั้นมารวมกันผมยังสมัครอีเวนท์ที่เล็กที่สุดที่นี่ไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดจะแข่งเมนอีเวนต์ค่าสมัครคือ 100,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ3,500,000 บาทไปดูกันสิครับว่าถ้าต้องสมัครกันเยอะขนาดนี้เราจะได้พบกับอะไรใน Triton Super High Roller Series ครั้งนี้ตามผมมาครับHow much is this? 300 one set. Oh, one set you mean Yeah. this jacket and the pants? Yes, it is. Wow. Would you want to try? Maybe only the jacket. Sure. ใส่แล้วจะดูเหมือนคนเล่นเก่งขึ้นมาทันทีจะดูน่าเกรงขาม Thank you. No problem. เคยแต่เห็นในทีวีทั้งนั้นเลยถึงว่าเวลาดูในคลิปแล้วมันแบบคมชัดทุกมุมใช้กล้องเยอะมากเลยเท่าที่เห็นนี่ก็เฉพาะที่เห็นตรงนี้ก็7 ตัวข้างบนนั้นน่าจะมีสตีเฟนชิควิกผมชอบมากผมชอบท่าทางเขาเวลาเล่นมากผมว่าจัดเป็นนักโป๊กเกอร์ที่มีท่าทางที่สง่างามมากดูมากดูการวางแขนองศาของไหล่ผมรู้สึกว่าใช่มากอยากเล่นโป๊กเกอร์แล้วเท่ได้อย่างนั้นบ้างมองหน้าคู่ต่อสู้ตลอดเวลาเราดูในคลิปนะครับคือตัวฟีเจอร์เทอร์เบิลอยู่ตรงนั้นแล้วถัดมาข้างๆก็จะเป็นห้องของคอมเมนเตเตอร์บรรยายสดๆกันอยู่ที่นี่เลยวิเคราะห์เกมมันสดๆตรงนี้เราก็เข้าใจมาโดยตลอดว่าเขามองไปที่โต๊ะซึ่งความจริงแล้วเขามองไปที่โต๊ะมันก็จะมองเห็นไม่ชัดเท่ามองผ่านกล้องประมาณ 7-8 ตัวที่ถ่ายทอดมาให้บนผนังนี่เขาก็จะมีการตกแต่งด้วยแชมป์เก่าๆนะฮะโดยไล่เรียงกันไปตั้งแต่แชมป์2 สมัยนะฮะซึ่งก็อย่างที่เห็นแล้วก็ถัดมาทางนี้ก็มีแชมป์3 สมัยเฟลไววี่แล้วก็ถ้ามาทางนี้ก็จะเริ่มเป็นแชมป์4 สมัยมีเจสันคูลนะฮะซึ่งตอนเดินทางมาเนี่ยยังเป็นแชมป์4 สมัยอยู่แต่ล่าสุดได้แชมป์สมัยที่ 5 ที่นี่ไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าต่อไปเนี่ยต้องเปลี่ยนป้าย
อนนี้เรามาเจอกับคุณทิมนะฮะซึ่งเป็นผู้ดูแลชัมบาล่าชัมบาล่าคืออะไร so Tim could you please tell us about Shambhala what is Shambhala Oh yeah, so Shambhala is our bracelet partner that will be awarding the side event winners. side event winner Yeah. every side event Yeah, wow okay so the winner of side event got this bracelet yes. okay ฮะokay so thank you very much Tim Yeah. see you later See okay you, bye see you. bye และในวันนี้เราจะมาติดตามผลงานการแข่งขันของนักโป๊กเกอร์ไทยนะฮะที่เข้ามาร่วมแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้หลายคน โดยเฉพาะโปรเต้กับโปรเตนว่าจะทำผลงานได้ดีไหมในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ ตอนนี้จะสมัครรายการ 25,000 แต่ที่จริงบวก 6% rate ก็เป็น26,500 คนไทยที่สมัครผมรู้ว่ามี 5 คนนะรวมผมนะครับ มีพี่โอ มีปุนัทมีเต้น แล้วก็มีพี่ตัว โต๊ะ 9 ที่นั่ง 6 นะครับ Okay, right. So I remember how to spell your name. See? Yeah, correct. I remember. You're such a special guest to us. How could you not? Thank you. And your name is? เจอโต๊ะพี่ปุณนัทครับ แล้วก็เจอฟีโดโกเจอวัสันต์เจอแชมป์ในเวทีด้วยบอกว่ายากสัตว์โต๊ะนี้ ต้องบอกว่าอันนี้เป็น Triton ครั้งที่ 3สำหรับผมนะครับ ก็ครั้งแรกในยุโรปครั้งนี้เป็นในเอเชีย แล้วที่จริง Triton ไม่ได้แข่งในเอเชียมาน่าจะสักพักแล้ว เพราะว่าตั้งแต่โควิดมาเขาหยุดแข่ง แล้วนี่ครั้งแรกจัดในเวียดนามเปลี่ยนบรรยากาศเยอะเลยเดี๋ยวเทียบกับ 2 ครั้งสุดท้าย ข้อดี1มันใกล้บ้านเรามากเลย 2 บินมาแค่เครื่องเดียวจากเมืองไทยถ้ามาจากกรุงเทพนะครับ แล้วเขาทำให้ buy-in ต่ำลงจากปกติ Triton จะรายการถูกสุด 25,000 คราวนี้เป็นแค่ 15,000 แล้วก็มีรายการ 20,000 ด้วยทำให้แบบคนมาเล่นเยอะ แล้วเขาก็มีจากใน N8 เขาก็มี Satellite ทัวร์ให้คนมีตั๋ว 25,000 ก็มีคนมาเล่นได้หลายคนเต็นท์ก็ได้นะครับเต็นท์ได้ตั๋ว 25,000 ออนไลน์แต่ยังไงเต็นท์ก็มาอยู่แล้ว แต่ก็มีคนอื่นด้วย ผมมองว่าความแตกต่างของเวียดนามกับฝั่งยุโรป1เล่นได้เรื่องสนามเย่าเยือนมันเป็นเวลาเราไงปกติเรานอนแบบตื่น 10 โมง 9 โมงแล้วเริ่มแข่งเที่ยงพอเวลามาแข่งที่นี่เวลาคือไทม์โซนเราเลยเราก็มาใกล้ๆไทม์โซนเราก็ได้เปรียบเรื่องไทม์โซนผมว่าไม่ต้องปรับตัวมากนะครับแล้วก็ผมชอบอาหารที่นี่ก็คืออาหารใกล้ไทยมากก็เลยไม่ค่อยเหนื่อยเรื่องอาหารเท่าไหร่ก็จะมีแบบเฝอมีอาหารเวียดนามให้กินครับแล้วก็เวียดนามคนเยอะกว่ามากๆเลยเพราะว่าคนเอเชียบางคนอยากจะเล่นรายการ 15,000 20,000 25,000 แต่เขาไม่อยากจะซื้อตั๋วไปยุโรปเพื่อเล่นรายการเดียวถูกไหมครับแต่มาเลเซียเนี่ยเขาบินมาชั่วโมงหนึ่งผมเห็นคนญี่ปุ่นหลายคนผมเห็นคนเกาหลีหลายคนผมเห็นคนเวียดนามหลายคนหมายความว่าอะไรจริงๆมีหลายคนนะครับพร้อมที่จะเล่นทัวร์ใหญ่ขนาดนี้แต่ไม่อยากบินไปเพื่อเล่นรายการเดียวก็ถ้ารอบนี้เลยได้คนเยอะมากๆผมว่าถ้าเขากลับมาจัดในเอเชียอีกยังไงคนก็ยังเยอะอยู่ดีครับ Adesso ne prendono 90 ครับเราได้001สีดำน่าจะหมายถึงว่าเราเป็นที่1ตะกี้ก็ฟลิปแพ้แล้วก็มารีบายเล่นแล้วก็มาเล่นแพ้แรกที่ได้เล่นถือ A4 มันจะเบรกแล้วอีก10 วิเขาคอมาผมอออินที่รีบายเขาคอผมที่ A ผมอออินด้วยบล็อกเกอร์ก็โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปเบรกกันครึ่งชั่วโมงมีเวลากินข้าวแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่ผมตกมาที่เรียบร้อยแล้วจากซัตเทอร์ไลท์ได้ครับแล้วก็ไปวีบายรอบหนึ่งก็คือรอบอันนี้เหมือนเล่นใบเดียวแล้วก็ตกด้วยจริงๆผมว่าวันนี้ผมเล่นไม่ค่อยได้เล่นพลาดเลยนะครับคือเล่นค่อนข้างดีเลยจากที่คิดแล้วก็ไปปรึกษาแฮนด์
คิดว่าน่าจะโอเคแต่ว่าจังหวะมันไม่ได้จังหวะมันโดนตายนะครับแต่ก็โอเคเริ่มต้นมาได้ไม่ดีนักแต่ว่าเราเล่นถูกหมดคิดว่าเดี๋ยวรายการต่อไปนะครับมีกำลังใจมากขึ้นข้างในที่ยังเหลืออยู่ก็มีพี่เต้ที่ดีมากมีเป็นล้านเลยแล้วก็เหลือพี่โอหรือพี่ตัวนะครับก็น่าลุ้นต้องบอกเลยตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ70คน23คนอินเดอะมันนี่เดี๋ยวต้องไปรอตามดูกันต่อว่าใครจะรอดเข้าไปอีกบ้างเหนื่อยมากแล้ววันนี้ก็รู้สึกว่าเล่นดีส่วนใหญ่เล่นดียกเว้นแฮนด์หนึ่งโดนแพทริกที่เขาไม่รู้นะเราพูดภาษาไทยผมมีดับเบิลกัตช็อตแล้วก็มีฟลักดอตอนเทิร์นผมแปดไปแล้วเขาโอเอ็นใส่แล้วเขาโอเอ็นเยอะกว่าพอตพอไม่ได้เสียดายมากเลยมีน่าจะมี15 out อาจจะ14 out แต่ว่าโหแม่งเซ็งต้องหมอบแฮนด์สุดท้ายชนะ 300,000 ชิปก็โอเคขึ้นมาหน่อยเกือบล้านส่วนใหญ่ก็แฮปปี้กับการเล่นก็ส่วนใหญ่ก็โชคดีแต่ต้องลุยอยู่ใกล้อินมันนี้ละ แล้วก็มีเว็บอื่นที่เล่นอื่นที่ส่งนักเล่นมาจากอเมริกานี่ส่งมา6คนแล้วก็คนเอเชียนี่มาเยอะเลยมีคนเวียดนามบ้างมีคนเกาหลีนี่มาเยอะเหมือนเลยเมื่อก่อนเหมือนไม่มีเกาหลีสักคนเลยแล้วตอนนี้มีคนจีนมีคนเกาหลีมีคนเวียดนามมาเลนี่เยอะอยู่แล้วเพราะแบบเป็นแบรนด์ของเขาเหมือนเดิมนะครับทุกคนที่ดังผมมีเยอะเลยถ้าเป็นนักอาชีพมีอดาโมมีฟีโดฮอลส์มีแพทริก แอนโทเนียสมากันหมดเลยเยอะมากความรู้สึกรอบนี้ก็ตื่นเต้นมากกว่าเดิมครับเพราะว่ารอบก่อนหน้านี้คนยังไม่ได้ครบคือรอบก่อนหน้านี้ผมยังไม่ได้เจอวินแคนนี่ยังไม่ได้เจอจัสตินโบโนโมยังไม่ได้เจอหลายคนที่ยังไม่ได้มาครับแต่ครั้งนี้เป็นการรวมตัวกันที่ค่อนข้างครบมากจริงๆเพราะว่าได้ผู้เล่นเยอะที่สุดเท่าที่ผมเคยมาไททันนะครับรอบนี้ที่เตรียมตัวใช่ไหมครับคือผมอยากจะศึกษาโป๊กเกอร์มากยิ่งขึ้นผมก็พยายามจะซื้อคอร์สต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบของนิกในอัพสวิงของเฟเดโฮในโป๊กเกอร์โค้ดแล้วก็พยายามจะแบบศึกษามากขึ้นก็พยายามจะฟังปูเบสิกใหม่ให้เราเข้าใจเกมมากยิ่งขึ้นครับ So if you draw for table 3, please stay behind and leave your chip. ตอนนี้ Bubble Time ครับเราเหลือคนไทย3คนพี่เต้พี่ตัวแล้วก็พี่โอครับโดยพี่เต้พี่ตัวมีชิปอยู่อันดับ6กับอันดับ7พี่โอมีชิปอยู่อันดับแบบ10กว่าซึ่งหมายความว่าอีก1คนตกแทบจะการันตีเนี่ยมันนี่2คนแล้วนะครับแต่พี่โอก็ต้องขอให้ไม่มีเซตอัพคือถ้ารอดช่วงนี้ไปได้ก็การันตีเนี่ยมันนี่เลยตื่นเต้นแทน You want 2 pen? 2 pen? I don't know, man. 4 size spade. 2 pen. 2 pen. All in. Just 7 Readers have 9 colors. Colonies are 24th place. ทำไมไม่โอเองกับเองคิงอ่ะตอนนี้เบรกแรกของ Day 2 นะครับ In the Money เพิ่ง In the Money ไปช่วงเหลือแบบ1 หรือ 2 คนก่อน In the Money ที่จริงผมเป็น Big Stack หรือเกือบ Big Stack ที่จะเล่นบนโต๊ะได้แต่ว่าไม่มีไพ่เลยไม่มีจังหวะทำอะไรเลยแต่ก็ไม่ได้เสียชิปก็แบบเดี๋ยวก็มีโอกาสแบบ All In ใส่ Short Stack กับ A High King High อะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เสียชิปแต่ก็ไม่ได้ชิปเพิ่มแต่ตอนนี้ก็โอเคตอนนี้มีประมาณ 1.3 เท่าของ Average Stack In the Money แล้วนับฝีมือที่ผมเคารพนะเราได้ท็อปของประเทศไทยทุกคนมาที่นี่ครับไม่ว่าจะเป็นพี่เต้พี่ปุณณัฐปัจจุบันผมว่า2คนเนี่ยเก่งมากๆเลยแต่ว่าเก่งคนละสไตล์คือพี่เต้ก็จะเก่งเรื่อง ICM เก่งเรื่องทัวร์นาเมนต์เป็นหลักพี่ปุณณัฐเก่งมีเบสิกแคทเกมมาดีพี่ปุณณัฐก็จะเล่นดีเข้าใจเกมเก่งกับคนละแบบครับแล้วประเด็นคือมีคนอีกคนหนึ่งที่เก่งมากๆเป็นโปรแคทเกมเหมือนกันก็คือแบบพี่ตู้ที่แบบแกไม่ได้เป็นผู้เล่น GTO นะแกเป็นผู้เล่น Exploit เยอะมากๆแต่ว่าแกเข้าใจเกมเราอธิบายโฟล์วิธีการคิดคือผมเก็ตมากเลยก็คือตอนนี้ท็อปมาแล้วในประเทศไทยแล้วก็มีผมแล้วก็ยังมีพี่โอนะครับรอบนี้น่าสนใจมากๆคือคัดท็อปทั้งประเทศมาแล้วแล้วคิดยังไงถึงมาเล่นได้แข่งไททันรอบนี้ครับก็จริงๆแล้วชอบมากดูรายการนี้มานานมากแล้วคือชอบมากเลย
ชอบแบบโหแบบหูทำไมเขาเล่นกันแบบโหดจังอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าหูแล้วก็แบบบายอินแบบแพงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากแบบมาเจอแบบคนที่เราแบบเคยดูอยู่อะเฮ้ยว่าตัวจริงหน้าตาแม่งเป็นไงวะอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นอะก็เลยแบบเฮ้ยครั้งนึงต้องมาอะไรประมาณนั้นก็แบบว่าที่อื่นมันไกลไงจริงอยากไปที่เต็นท์ไปนะพวกแบบมาดริดพวกไซปัสอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไกลอ่ะแบบโหเขามาจัดเวียดนามนะแบบคิดในใจแบบโหกูต้องมาแหละนะครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบกูต้องมามาเอาประสบการณ์ มาเจอคนนี่ด้วยเจอคนที่เราชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่โอชอบใครที่สุดครับมาเล่นครั้งนี้ชอบหรอจริงๆชอบนะชอบชิดวิกแอดดามโมแล้วก็เคทีก็ชอบนะอะไรเงี้ยเคทีนี่สอนเราตลอดเลยเคทีอ่ะไอ้นั่นเคทีคือใครวะเคทีคือใครกันพงศ์อ๋ออยู่นี่เดี๋ยวแล้วทำไมถึงชอบชิดวิกอะครับชิดวิกเหรอด้วยสไตล์เขาอะเขาแบบดุดันแล้วก็ทรงเขาเวลาเล่นเนี่ยเหมือนจะแบบจะกระทืบอีกคนหนึ่งเดียวแล้วอะจริงๆต้องสังเกตชิดวิกผมเห็นนะที่พี่บอกดุดันจริงเพราะเวลาเขาเล่นเขาชอบมองหน้าใช่มองหน้าเหมือนแบบประมาณว่ามึงมีปัญหาหรือเปล่าพี่ก็เลยต้องใส่แว่นไงมาเล่นกับเขาอะคือแบบประมาณว่าเดี๋ยวไปมองกันแล้วรู้มาต่อยกันคืองานใหญ่เลยนะแล้วคาดหวังอะไรกับการมาไททันครั้งนี้ครับคาดหวังจริงอะพี่ไม่ได้คาดหวังเลยนะคือพี่มาเล่นอะคือรู้ว่าเราเป็นรองเขาอยู่แล้วแต่เราว่ามาในซาจี้ของเราที่เราคิดว่าเราเล่นแบบนี้เราไม่เสียเปรียบเขาเยอะก็คือได้ศึกษามาก่อนได้ศึกษาอยู่แล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าคิดว่าจะมาตังแบบมาโยนทิ้งอ่ะนึกออกป่ะคือเราอย่างน้อยถ้าเรามาถึงเราทำดีที่สุดแล้วเราก็จะแพ้ชนะก็จบกันอะไรเงี้ยคือถ้าคุณจะเป็นแชมป์อ่ะคุณต้องกล้าเล่นตามสิ่งที่ถูกคุณจะแพ้ไม่เป็นไรแต่คุณต้องเล่นถ้าคุณเล่นผิดนี่คือคุณผิดคุณเล่นไม่ดีแต่ถ้าคุณแพ้แล้วคุณเล่นถูกอ่ะผมว่าดีกว่าเข้าใจไหมเข้าใจอะไรประมาณนั้นแต่คืออันนี้แค่มันเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่มันมีเรื่องเงินมาบีบเรานิดนึงอะไรประมาณนั้นนะครับตรงนี้ก็เข้ามาทัวร์แรกได้อินเดอร์มันนี่เลยรู้สึกยังไงบ้างครับก็รู้สึกก็โอเคนะคือจริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องรองอ่ะก็เหมือนที่บอกเรื่องรองแต่จริงๆเรื่องหลักเลยคือพี่ได้มาแบบเก็บบรรยากาศเก็บอะไรพวกนี้แล้วอันนี้คือถือแบบเป็นรางวัลที่แบบคุ้มมากอะไรเงี้ยถือว่าแบบแต่ก็เสียดายอ่ะครับอยากฝากอะไรให้กับชาวเทน่าตักที่ชมคลิปนี้อยู่ไหมครับก็ฝากอะไรหรอก็จริงๆแล้วโป๊กเกอร์นะครับศึกษาเยอะโป๊กเกอร์นี่คือถ้าคุณมีแผนคุณมีอะไรอ่ะโอกาสคุณชนะเยอะกว่านะครับอย่างน้อยก็เหมือนที่เต็งเคยบอกอ่ะคุณall in ด้วยคู่ A กับ72 100 ครั้งถามว่าไอเปอร์เซ็นต์เขามีอยู่นะว่า72ชนะกี่ครั้งแต่เอาจริงนะบางที100 ตาคุณอาจจะไม่ชนะเลยก็ได้คู่ไอ72อ่ะนึกออกปะนึกออกใช่มันเป็นเรื่องของความน่าจะเป็นของอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไงถ้าคนเล่นเก่งอ่ะยังไงก็ได้เปรียบกว่าอยู่แล้วครับหลังจากจบรายการนี้ครับพี่โอเห็นพี่โออันดับน่าจะขึ้นมาอันดับ10กว่าแล้วพี่โอมีแผนจะไต่อันดับเพิ่มมากขึ้นหรือว่ามีแผนอะไรกับคือเรื่องอันดับก็จริงๆเราก็ไม่ได้ค่อยซีเรียสมากเพราะว่าที่1ไปไกลแล้วเนาะเป็นแบบบุญนัดเต็นตัวไอ้เต้พวกนี้คือมันไกลแล้วคือจริงๆพี่เล่นแบบถ้าฟิลเรายังอยากเล่นอยู่อ่ะเราก็ไปเล่นดีกว่าเพื่อความสนุกตกที่12ถ้ารออีกนิดนึงถ้าขึ้นอีก1ตำแหน่งก็ได้อีก 10,000 เหรียญตอนนี้ได้ 70,000 เหรียญแต่ที่จริงอยากได้ที่1ว่ะโอเคอะเดี๋ยวกินข้าวแล้วไปสมัครอีกอันหนึ่งเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปสมัครอีกรายการก็เดี๋ยวจะไปพักผ่อนกินข้าวหรือออกกำลังกายหน่อยแล้วเดี๋ยวจะมาสมัครอีกทีหนึ่ง